แล้วก็มีรายงานว่าสหรัฐเตรียมที่จะคว่ำบาตรศาลโลกนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พยายามที่จะออกหมายจับเนทันยาฮูค่ะคณะกรรมาการกิจการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐค่ะได้ผ่านร่างรับตัวกฎหมายด้วยคะแนน9-3ค่ะวัตถุประสงค์ของร่างนี้ในการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ถือว่าเป็นการตอบสนองต่ออัยการศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะกับข้อกล่าวหาและความพยายามในการออกหมายจับต่อนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลด้วยและผู้นำของกลุ่มฮามาสนะคะในฐานะที่เป็นอาชญากรทางสงครามค่ะก่อนหน้านี้เองคารินชองปีแอร์โฆษกของทำเนียบขาวสหรัฐได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องของจุดยืนของสหรัฐค่ะว่าแม้ว่าจะสนับสนุนการตอบโต้ข้อกล่าวหาที่เสนอกับ ICC แต่ก็ไม่ได้นะคะสนับสนุนการคว่ำบาตรต่อศาลอาญาระหว่างประเทศและเขาก็บอกค่ะว่าการปฏิเสธคำร้องของอัยการ ICC ในการออกหมายจับผู้นำอิสราเอลแต่การจะคว่ำบาตร ICC นั้นเราไม่เชื่อว่าจะเป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพนะคะหรือว่าเหมาะสมนอกจากนี้ก็มีรายงานเข้ามานะคะว่าฝ่ายบริหารในทำเนียบขาวสหรัฐคัดค้านร่างกฎหมายนี้อย่างมากเลยค่ะแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่าหากตัวร่างสามารถผ่าน2 สภาไปจนถึงโจไบเดนมีความเป็นไปได้สูงว่าโจไบเดนจะใช้อำนาจวีโต้ของตัวเองนี่แหละในการหยุดตัวกฎหมายเอาไว้ถึงอย่างนั้นก็ตามนะคะมาตรการอื่นที่เป็นตัวเลือกตอบโต้ของสหรัฐต่อศาลอาญาระหว่างประเทศยังไม่เป็นที่แน่ชัดค่ะเนื่องด้วยว่าสหรัฐก็ยังไม่เคยลงทั้งสัตยาบันยอมรับอำนาจหลักการของศาลอาญาระหว่างประเทศมาตั้งแต่ต้นด้วยเหตุนี้ในทางเรื่องของการปฏิบัติแล้วสหรัฐไม่เคยอยู่ในอำนาจตุลาการของศาลอาญาระหว่างประเทศในขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลกลางสหรัฐก็ไม่ได้มอบเงินทุนในการปฏิบัติงานของศาลอาญาโลกด้วยนะคะนี่ครับนี่ก็จะเห็นนี่คือ2 มาตรฐานอย่างแท้จริงจากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับคุณผู้ชมถ้าจำกันได้เนี่ยตอนที่ศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นเนี่ยมีการออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามนี่แหละนะครับสหรัฐอเมริกานั้นก็ออกมากดดันไปยังชาติต่างๆว่าถ้าปูตินเดินทางไปชาติเหล่านั้นเนี่ยต้องควบคุมตัวปูตินเนี่ยส่งศาลอาญาระหว่างประเทศแต่พอศาลอาญาระหว่างประเทศออกหมายจับเนทันยาฮูซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกานั้นจะคว่ำบาตรศาลโลกนะฮะจะคว่ำบาตรศาลโลกบอกศาลโลกไม่มีอำนาจในการที่จะมาออกหมายจับนะครับหรือว่าการที่จะดำเนินคดีกับทางด้านเนทันยาฮูนี่คือ2 มาตรฐานที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับผู้นำของจีนและก็ผู้นำของรัสเซียนั้นเคยพูดถึงเอาไว้บ่อยครั้งว่าทำไมถึงต้องมีระเบียบโลกใหม่นะครับเพราะความเป็น2 มาตรฐานของสหรัฐอเมริกาซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แสดงให้โลกเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนเองเนี่ยครับก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของโรดแมปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพระหว่างทางด้านอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์และก็กลุ่มฮามาสเนี่ยครับซึ่งก็มี3 ระยะด้วยกันล่าสุดนั้นปรากฏว่ากลุ่ม G7 นะครับได้ออกมาระบุว่าแผนสันติภาพฉบับสมบูรณ์ของโจไบเดนนั้นจะนำไปสู่การยุติปฏิบัติการสู้รบในกาซาโดยทันทีโดยการปล่อยตัวประกันทั้งหมดการขยายเวลาและยกระดับการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ทั่วทั้งกาซาการยุติความขัดแย้งในตะวันออกกลางนอกจากนี้แถลงการของกลุ่ม G7 ยังสนับสนุนการแก้ปัญหาที่นำไปสู่การก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์พร้อมกันนี้ยังเรียกร้องให้อิสราเอลและฮามาสยอมรับแผนสันติภาพครั้งนี้และเรียกร้องให้ประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับฮามาสใช้อิทธิพลผลักดันฮามาสให้สนับสนุนโครงการโรดแมปของโจไบเดนอีกด้วยครับในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในกาซานั้นเนี่ยทางด้านโอซามาฮัมดานเจ้าหน้าที่ของกลุ่มฮามาสได้กล่าวในการแถลงข่าวนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลอิสราเอลนั้นยังไม่ได้แสดงจุดยืนชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นแผนการหยุดยิงของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับที่มีทั้งหมด3 ระดับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอิสราเอลก็ได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าตอนนี้ทางการอิสราเอลนั้นมีการคาดหมายว่าตัวประกันชาวอิสราเอลเนี่ยประมาณ80 คนยังคงถูกคุมขังอยู่ในฉนวนกาซาแต่จำนวนตัวประกัน80 คนที่คิดว่ายังมีชีวิตอยู่นั้นมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับขณะที่ตัวเลขของทางการระบุได้เปิดเผยว่ามีตัวประกันที่ถูกประกาศว่าเสียชีวิตแล้วแม้จะไม่พบศพรวม43 รายและมีตัวประกันมากกว่า100 คนได้รับการปล่อยตัวมาแล้วโดยจำนวนนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับการช่วยเหลืออันเป็นผลมาจากการปฏิบัติการทางทหารในขณะที่ตัวประกันส่วนใหญ่ได้รับการปล่อยตัวระหว่างการแลกเปลี่ยนนักโทษกับกลุ่มฮามาสเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ระหว่างการหยุดยิง1 สัปดาห์นั่นเองครับขณะเดียวกันกระทรวงศึกษาธิการของปาเลสไตน์ก็เปิดเผยนะคะว่าณตอนนี้มีเด็กชาวปาเลสไตน์กว่า 15,000 คนเลยค่ะต้องมาสังเวยชีวิตกับสงครามในครั้งนี้นะคะ
โดยการออกแถลงการณ์นี้เนื่องในวันเด็กบริสุทธิ์ค่ะที่ตกเป็นเหยื่อของการรุกรานสากลซึ่งก็เน้นให้เด็กๆแข่งฉนวนกาซาเป็นจุดสนใจหลักโดยทางกระทรวงระบุว่าชาวปาเลสไตน์มากกว่า 15,000 คนถูกสังหารนับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อรัฐบาลอิสราเอลเปิดฉากฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ฉนวนกาซานะคะเด็กส่วนใหญ่เป็นนักเรียนในโรงเรียนเด็กอนุบาลนอกจากนี้ในฉนวนกาซาแล้วยังมีเด็กนักเรียนอีก64คนค่ะทั้งจากโรงเรียนนะคะในเขตเวสต์แบงก์รวมไปถึงเยรูซาเล็มด้วยทางตะวันออกก็เสียชีวิตในช่วงเวลาเดียวกันฝั่งกระทรวงเองระบุมาค่ะว่านับตั้งแต่เกิดการขึ้นนะคะในฉนวนกาซามีรายงานว่านักเรียน 620,000 คนไม่สามารถเข้าโรงเรียนได้และมีนักเรียนอีก8บอลเลาะนั้นไม่ต้องการให้การสู้รบบานปลายแต่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการทำสงครามเต็มรูปแบบนะครับและจะไม่ปล่อยให้อิสราเอลนั้นได้รับชัยชนะในขณะที่ทางด้านพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีประธานเสนาธิการของกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF เปิดเผยนะครับว่ากองทัพนั้นกำลังมีความพร้อมปฏิบัติการทางทหารเพื่อรุกคืบโจมตีเป้าหมายแนวพรมแดนทางภาคเหนือของประเทศซึ่งติดกับภาคใต้เลบานอนซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับซึ่งฮิซบอลเลาะห์เองนั้นก็บอกนะครับว่าพวกเขาพร้อมที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบกับอิสราเอลหากว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยรุกคืบเข้ามาในขณะที่ทางด้านแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับระบุว่าสหรัฐไม่มีนโยบายสนับสนุนให้อิสราเอลนั้นทำสงครามเต็มรูปแบบกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ยกเว้นว่าการป้องกันตนเองจากการถูกโจมตีเท่านั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ